แช่น้ำเกลือเสร็จเราก็จะไปล้างให้สะอาดทำความสะอาดอีกรอบนะคะแล้วก็ไปหั่นให้มันเสด็จน้ำพอเสด็จน้ำแล้วเราก็จะเอาไปใส่ในส่วนผสมของไส้ปอเปี๊ยะอันนี้จะเป็นกะหล่ำปี1 หัวนะคะกะหล่ำปี1 หัวกับแครอท2 หัวในเนื้อหมู1 กิโลครึ่งนะคะแล้วก็วุ้นเส้น4 ห่ออันนี้จะเป็นในสูตรที่เราใช้ประมาณ100 แผ่นนะคะเดี๋ยวจะมาดูส่วนผสมตอนเราผสมไส้กันอีกทีนะคะเดี๋ยวเจอกันในขั้นตอนต่อไปนะคะอันนี้เราก็จะแช่ทิ้งไว้อีกประมาณ20 นาทีอันนี้ผ่านไป10 นาทีแล้วนะคะเดี๋ยวอีก20 นาทีแล้วเรามาดูกันกะหล่ำปีที่หั่นฝอยนะคะจะเป็นประมาณนี้ซอยแบบเป็นฝอยๆแล้วเดี๋ยวเราซอยต่อนะคะแล้วก็หั่นแครอทต่อนี่คือวุ้นเส้นที่เราแช่น้ำแล้วนะคะเราก็เอามาใส่กระชอนเตรียมตัดเป็นชิ้นๆนะคะตัดเป็นชิ้นๆตอนนี้รอให้มันเสด็จน้ำก่อนนะคะแล้วก็จะเอามาตัดเป็นชิ้นเล็กๆต้องใช้ชิ้นยาวมากถ้าเป็นชิ้นเล็กๆแล้วเราก็จะมาตัดนะคะแล้วก็ไปผสมไส้ของปอเปี๊ยะนะคะเดี๋ยวจะบอกขั้นตอนแต่ละขั้นตอนนะคะให้ละเอียดเพื่อที่จะได้เอาไปลองทำขายดูนะคะสูตรนี้รับรองว่าขายดีปังๆแน่นอนมาถึงขั้นตอนการทำไส้ปอเปี๊ยะนะคะอันนี้จะเป็นเนื้อหมู1 กิโลครึ่งแล้วเราก็ใส่ผักลงไปผักนะคะที่เราใส่กระชอนให้มันเสด็จน้ำแล้วเราก็ใส่ผักลงไปแล้วก็ตามด้วยวุ้นเส้น4 ห่อนะคะวุ้นเส้น4 ห่อต่อเนื้อหมู1 กิโลครึ่งแล้วเดี๋ยวเรามาดูผสมเนื้อหมูผักให้เข้ากันก่อนนะคะเนื้อหมูผักส่วนผสมของไส้ปอเปี๊ยะก็จะมีประมาณนี้นะคะมีไม่กี่อย่างเป็นพริกไทยดำนะคะพริกไทยดำแล้วก็นี่เลยผงกระเทียมgarlic powder นะคะแล้วก็ผงรสดีรสไก่นะคะแล้วก็น้ำมันหอยใช้แค่นี้เองค่ะ4 อย่างอาจจะเติมน้ำตาลไปนิดนึงนะคะใครอยากใส่ให้รสชาติกลมกล่อมก็ใช้น้ำตาลทรายไปสักช้อนหนึ่งต่อหมู1 กิโลครึ่งนะคะลองดูนะคะถ้าใครทำแล้วติดใจรสชาติก็ลองเอาไปขายดูขั้นตอนนี้เราจะใส่ส่วนผสมแค่นี้ต่อหมู1 กิโลครึ่งนะคะแล้วก็กะหล่ำปี1 หัวแครอท2 หัวแล้วก็วุ้นเส้น4 ห่อนี่นะคะคือเคล็ดลับที่ใส่ประมาณนี้ค่ะวิธีการห่อปอเปี๊ยะนะคะใช้เลย1 ช้อนแล้วเราก็จะพับอย่างนี้บีบเข้าหากันแล้วก็ม้วนก็พับนะคะพับแล้วก็พับด้านซ้ายด้านขวาให้มันเป็นรูปแบบของทรงจดหมายแบบนี้แล้วเราก็พับขึ้นไปแล้วก็พับขึ้นไปอีกนี่เป็นนั้นเสร็จสวยงามแล้วเราก็แปะไข่
ด้วยไข่นะคะแล้วเราก็ม้วนขึ้นไปอีกนี่มันก็จะออกมาประมาณนี้สวยไหมคะนี่สวยไหมคะสวยเนาะเตรียมปอเปี๊ยะออกมาละลายน้ำแข็งก็ส่งลูกค้าวันนี้80ชิ้นนี่เอาออกมาละลายน้ำแข็ง15นาทีแล้วก็เตรียมทอดได้เลยจะทำให้กรอบนอกนุ่มในปอเปี๊ยะแสนอร่อย